หวัดดีค่ะมีซุปมาชวนทำแทมเป้ถอดมันไส้ใบชัยยะนะคะที่พิเศษกว่านั่นก็ถอดมันที่ลืมถอดค่ะไปแลกกันนะคะว่าไส้ที่ลืมถอดค่ะเริ่มแรกก็เตรียมใบชัยยะเลยนะคะใบชัยยะเป็นผักหลิดเย็นช่วยทำอาหารในอร่อยด้วยนะคะแต่ว่าห้ามกินดิบนะคะเราก็เอาเข้าไปนึ่งก่อนนะคะเผื่อได้แน่ใจว่าเขาสุกจริงๆค่ะแล้วก็เมื่อนึ่งเสร็จแล้วนะคะเราเอามาปอกก่อนนะคะเอาเปลือกแข็งๆเขาออกค่ะเพราะกินข้างในเขาจะหวานมากค่ะอร่อยค่ะใบชัยยะเขามีแคลเซียมด้วยนะคะแล้วเขาก็เป็นผักหลิดเย็นที่เราสามารถเอามากินเพื่อปรับสมดุลของร่างกายได้ค่ะใบกรูดนอกจากเพิ่มความหอมเขาเป็นฤทธิ์ร้อนช่วยเพิ่มความอุ่นในตอนฝนตกด้วยนะคะประโยชน์ของลูกเดือยก็ไม่ใช่น้อยเอามาเติมโปรไบโอติกด้วยการมักเป็นแทมเป้เพื่อเพิ่มประโยชน์ให้กับลูกเดือยนะคะมีซุปกระชายแทมเป้ลูกเดือยมาแทนแป้งนะคะเพราะว่าเขาจะมีความเหนียวนะคะเราก็จะใส่แทมเป้ลูกเดือยมากกว่าแทมเป้ทั่วเรื่องนะคะก็เอาทั้งแทมเป้ลูกเดือยและแทมเป้ทั่วเรื่องมาปั้นร่วมกับน้ำกะทินะคะเพื่อที่จะได้ปั้นง่ายขึ้นและเนี้ยวค่ะพอปั้นเสร็จนะคะเขาก็จะเนี้ยวติดกันโดยไม่ต้องใช้แป้งเลยค่ะเราก็สามารถใช้ลูกเดือยนะคะมาช่วยเป็นตัวประสานเหมือนแป้งเลยค่ะมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะเดี๋ยวมีซุกจะเขียนรายละเอียดเครื่องปรุงไว้ในใต้คลิปคำบรรยายอีกทีนะคะสามารถไปเปิดแล่ได้ค่ะเครื่องปรุงก็มีนะคะเครื่องแกงแพทเจซีอิ๊วน้ำตาลปี๊บแล้วก็ใบกรูดใบชัยยะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะพร้อมทอดแล้วค่ะทอดมันแทมเป้ใบชัยยะวันนี้มีซุปกระชายหม้อทอดไร่น้ำมันนะคะถ้าใครอยากใช้กระทะก็สามารถใช้น้ำมันในกระทะนิดเดียวนะคะเพราะว่าในแทมเป้มีกระทิไม่ให้ติดกระทะอยู่แล้วค่ะลองเอาไปทำแล่กันนะคะนี่พร้อมมากเลยค่ะทอดมันแทมเป้ไหลน้ำมันไหลแป้งนะคะนี่ซี่ก็ไปเลยนะคะรสชาติพันเพลือชิมกันค่ะนี่หอมค่ะก็กินคู่กับอาจารย์นะคะทอดมันจะให้อร่อยก็ต้องกินคู่กับอาจารย์วันนี้มีซุปก็ทำอาจารย์เจนะคะลองแล่ส่วนผสมได้นะคะเดี๋ยวมีซุปก็จะเคี่ยนส่วนผสมในใต้คำบรรยายเพิ่มด้วยนะคะส่วนผสมนะคะก็มีดีปรีแตงกวาดอกเกลือซึ่งเขาจะมีประโยชน์และให้รสชาติอร่อยกว่าเกลือธรรมดานะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บน้ำส้มแอปเปิ้ลน้ำเปล่านะคะใส่ทุกอย่างแล้วคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เอาใส่แตงกวาใส่ดีปรีเราก็ได้อาจารย์กินกับทอดมันอร่อยอร่อยแล้วค่ะมีซุกก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามช่องเวกันมีซุกขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ Thank you very much watching and subscribe vegan มีซุก You are what you eat. Have a great day.